วันนี้มาสวนแต่เช้านะครับก็ดูแล้วสดชื่นนะครับแต่ว่าก็แน่นด้วยมะพร้าวกับกล้วยนะครับแซมกันนะครับแปลงนี้ก็17 ไร่นะครับติดถนนกว้างประมาณ300 กว่าเมตรนะครับ